อนนี้มาแล้วครับเตามาให้2เตาก็จะมีเตาแบบหมูกระทะแล้วก็เตาปิ้งย่างของทะเลแล้วก็ตัดมาไม่มีผักเลยนะฮะไปกินกันเลยดีกว่าอ้วนร้านอาหารบุฟเฟ่ครับก็เลยจะมีนี่การปรับถ้าเราตักเราก็กินไม่หมดแต่เราหมดอยู่แล้วมาแล้วครับข่าวร้ายหวานก็มีไอติมแล้วก็ผลไม้ครับแตงโมสับปะรดก็จบกันไปแล้วครับกับร้าน The Season บุฟเฟ่โคขุนซีฟู้ดบาร์บีคิวอร่อย